สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ดไม่พูดมากเจ็บคอทนายสงกรานต์เปิดหนังสือชุติมาแจ้งยกเลิกสัญญาทาสแล้วประจักษ์ชัยข้องใจตรงไหนฟ้องศาลได้เป็นข่าวโด่งดังที่มีคนในสังคมให้ความสนใจอย่างมากในขณะนี้สำหรับกรณีน้องชุติมาหรือชุติมาโสดาภักดิ์นักร้องลูกทุ่งและนักแต่งเพลงซึ่งถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจบุกจับตัวกลางเวทีคอนเสิร์ตแห่งหนึ่งในข้อหาการละเมิดลิขสิทธิ์เพลงซึ่งนั้นได้มีปัญหาสัญญากับทางค่ายเพลงไหทองคำเรคคอร์ดจากปมปัญหาส่วนแบ่งรายได้และการทำสัญญาถึงขั้นแจ้งความดำเนินคดีกันโดยได้เข้าพบกับทนายสงกรานต์เพื่อขอคำปรึกษาทางกฎหมายโดยต่อมาทางด้านนายสงกรานต์อัจฉริยทรัพย์หรือทนายสงกรานต์ได้โพสต์ข้อความพร้อมภาพผ่าน Facebook ส่วนตัวระบุว่าชุติมาแจ้งยกเลิกคู่สัญญาตั้งแต่3 กรกฎาคม 2561 แล้วชุติมาโดยมารดาโดยชอบด้วยกฎหมายมอบหมายให้นักกฎหมายมีหนังสือแจ้งยกเลิกสัญญาทั้งหมดทั้ง6ฉบับตั้งแต่3 กรกฎาคม 2561 ดังปรากฏในเอกสารส่วนคู่กรณีจะโต้แย้งประการหนึ่งประการใดก็ต่างฝ่ายต่างโต้แย้งและนำสืบกันในชั้นศาลยุติธรรมตามพยานหลักฐานและพฤติการในคดีเพื่อให้ศาลได้พิจารณาและมีคำพิพากษาถ้ามิอาจหลีกเลี่ยงได้โดยนายสงกรานต์เปิดเผยภายหลังจากที่ดูเอกสารสัญญาดังกล่าวว่าการทำสัญญาว่าจ้างขณะที่ชุติมายังเป็นผู้เยาว์นั้นทำให้ยังไม่มีความสมบูรณ์ในเอกสารขณะเดียวกันสัญญาที่ศิลปินไปร้องให้กับผู้อื่นนั้นก็หมายถึงตัวเขาสามารถร้องเพลงของตัวเองได้ส่วนสัญญาแบ่งผลประโยชน์ในการรับงานหากมีการว่าจ้างงานแสดงจากการสอบถามตัวระบุว่าแล้วแต่เขาจะให้เรื่องของสัญญาทั้งหมดไม่มีเรื่องที่น่ากังวลหากคู่สัญญาของศิลปินอยากเจรจาอย่างไรให้รีบติดต่อกลับมาภายใน7 วันด้านนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมได้กล่าวว่าสัญญาที่ทำขึ้นระหว่าง2 ฝ่ายตามข้อกฎหมายการทำสัญญากับผู้ไม่บรรลุนิติภาวะโดยไม่มีผู้ปกครองช่วยดูแลและแสดงความยินยอมเข้าข่ายสัญญาเป็นโมฆะซึ่งเงื่อนไขสัญญาทุกฉบับระหว่าง2 ฝ่ายเข้าข่ายเอาเปรียบชุติมาซึ่งตอนเซ็นสัญญามีอายุเพียง17 ปีขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก T-News อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ